สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอเอาวิดีโอปลูกแตงหูฉลามมาให้ชมกันนะคะปลูกเองในสวนค่ะแตงหูฉลามเป็นตระกูลของแตงค่ะแต่ต้นก็เป็นเถานะคะปลูกง่ายๆเองปลูกทิ้งไว้ตามริมรั้วก็ได้กินผลเหมือนในวิดีโอนะคะดอกและยอดและใบก็กินได้แตงชนิดนี้เป็นแตงที่สำหรับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการปลูกผักแบบดูแลมากปลูกแล้วก็ทิ้งไว้เลยไม่ต้องสนใจอะไรมากมายเพราะที่นี่มีความชุ่มชื้นเยอะไม่ต้องรดน้ำก็มันก็อยู่ของมันได้ค่ะแต่ว่าถ้าที่เมืองร้อนก็สงสัยจะต้องรดน้ำบ่อยลองชมวิดีโอกันนะคะ